มันเหมือนไปปลุกโซบางอย่างของคนฟังเพราะคลื่นที่ไมเคิลแจ็คสันใช้อ่ะคือคลื่นเสียงที่432เฮิร์ตซ์ฉันจะบอกลูกฉันยังไงว่าอันเนี้ยเป็นยุคไมเคิลแจ็คสันที่ไม่ได้ใช้ AI ถ้าพูดตรงๆกันเขากำลังจะบอกว่า we are oneness มันก็ค่อนข้างลึกนิดหนึ่งว่าพวกเราอะเท่าเทียมกันนะแล้วถ้าฉันมีลูกอะลูกของฉันอะก็จะไม่ถูกคัลเลอร์เหมือนกันมีคลิปหนึ่งที่บอกว่าจริงๆอะไมเคิลแจ็คสันเป็นอินดิโกคือเป็นเด็กที่เป็นวอลเนเทียลงมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงดังนั้นนะการเต้นของเขาอะจะเรียกว่า cosmic dance ไม่รู้อะพ่อเจ้าของคุณเป็นยังไงอะแต่สำหรับเราพระเจ้าและจักรวาลอะรักพวกเราแล้วโซที่ลงมาเกิดทุกคนตรงนี้เป็นวอลเนเทียทุกคนเราเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะก็อดของฉันน่ะไม่ถืออาวุธพวกเขาไม่แคร์เราอ่ะไม่เป็นไรแต่เราถ้าเรารักกันแล้วเราแคร์กันพลังเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงโลกได้เองแล้ววันหนึ่งเราชนะฉันบอกเลยนะว่า eventually อ่ะ love will win light is going to win พวกเขาอ่ะไม่ได้แคร์เราหรอกอารมณ์เหมือนแบบพวกเขาไม่ได้แคร์เรา day นี่คือหมายถึงใครไม่แคร์นี่คือไม่แคร์อะไรเหมือนเอามาตีแผ่ออกมาค่ะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy นะคะพอดแคสต์ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงบุคคลคนหนึ่งนะคะที่ไม่ใช่เป็นแค่ราชาเพลงป๊อปแต่เขาคือมนุษย์คนหนึ่งค่ะที่ทั้งโลกเคยรักแล้วก็ตั้งคำถามกับเขามากที่สุดนั่นก็คือไมเคิลแจ็กสันคุณเคยคิดไหมคะว่าไมเคิลแจ็กสันอาจจะไม่ได้แค่ทำเพลงให้พวกเราแต่ว่าเขากำลังสื่อสารอะไรบางอย่างวันนี้ EP นี้ของเรานะคะมาด้วยลุคที่แบบว่าโอ้โหสนุกสนานมากอันนี้ดูสนุกไหมคะหรือว่าเราดูแปลกๆดูเป็นคนแปลกๆแต่สนุกอยู่เพราะว่าเราจะมาคุยถึงราชาเพลงป๊อปเพราะอะไรคะเพราะว่าตอนนี้ที่เรากำลังออนแอร์ EP นี้อยู่ค่ะมีภาพยนตร์ของไมเคิลแจ็กสันกำลังออนแอร์กำลังฉายอยู่พอดีเราก็ค่อนข้างจะอินเทรนด์เราก็ต้องติดตามสถานการณ์ด้วยนิดนึงนั่นไงเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าไมเคิลแจ็กสันคืออีกบุคคลหนึ่งที่ในทาง spiritual หรือว่าทางจิตวิญญาณเนี่ยเขาค่อนข้างมีความสำคัญอย่างมากเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันขออนุญาตถอดแว่นนิดนึงเพื่อความแบบว่าได้ค่ะอันนี้เป็น prop เป็น prop เฉยๆแต่ว่าเวลาเราคุยเราต้องมองตากันด้วยนะขอมองตามองหน้าเราเพราะว่าอะไรนะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจไงโอเคเป็นโซกลับเข้ามาที่หน้าปกติของเรานะคะเดี๋ยวมาคุยกันอย่างแบบว่าลึกซึ้งนิดนึงเพราะว่าไมเคิลแจ็กสันนี่ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีผลแล้วก็ส่งสารอะไรผ่านเพลงเราเยอะมากๆใช่ค่ะคือคนที่เขาเกิดมาแบบมีภารกิจเป็น volunteer ก่อนหน้าเนี่ยก่อนยุคที่เราจะมาถึงมียุคอินเทอร์เน็ตก่อนที่ทุกคนจะเข้าใจเรื่องการตื่นรู้อะยุคนั้นอย่างที่เคยพูดกันทุก EP เลยว่าไม่สามารถส่งสารอะไรได้ตรงๆแล้วส่วนใหญ่มันจะส่งผ่านงานศิลปะใช่ไหมหนังการ์ตูนหรือว่าเนื้อเพลงแล้วสมัยก่อนน่ะเธอลองดูอย่างที่บอกคือถ้าเธอยิ่งพูดมากเท่าไหร่เธอดูเหมือนเธอรู้เรื่องของที่มันตื้นลึกหนาบางเธอรู้เนี่ยส่วนใหญ่อะจะไม่ได้อายุยืนยาวอย่างที่บอกคือเธอจะถูกทำร้ายทางด้านจิตใจร่างกายหรือเธออาจจะถูกลอบสังหารอะประมาณนั้นดีกว่าขอใช้คำนี้แล้วกันทำให้หายไปจากโลกใบนี้แต่สิ่งที่ไมเคิลแจ็คสันทำเนี่ยอย่างที่บอกตอนนี้เขาถือว่าเป็นเลเจนด์มาเธอเขายังเป็น King of Pop อยู่เราพูดกันมาตั้งแต่ยุคไหนถึงยุคไหนยุคพ่อแม่พวกเราอะเราอาจจะไม่ได้เกิดทันตอนที่ไมเคิลแจ็คสันแบบกำลังบูมเป็นยุครุ่งเรืองของเขาอะแต่ทุกวันนี้เรายังฟังเพลงเขาอยู่เลยถูกต้องเพลงเขาแต่ละเพลงเนี่ยคืออมตะมากๆใช่ค่ะแล้วอย่างที่บอกคือเพลงที่เราชอบที่สุดอะอย่างเช่นเพลง Man in the Mirror เราจะเริ่มกันเลยไหมเราจะเข้ากันเลยไหมเราจะได้ไม่เสียเวลามากว่าเพลงแรกเนี่ยคือ Man in the Mirror ซึ่งเพลงเนี้ยทำไมถึงเป็นเพลงที่ทุกคนที่ฟังถ้าเธอลองย้อนไปดูคลิปไมเคิลแจ็คสันเวลาขึ้นเวทีคลิปเนี้ยเพลงเนี้ยทุกคนจะกรี๊ดแบบบางคนสลบเลยนะเห็นแล้วคือแบบเป็นลมอ่ะเธอสมัยก่อนคือเหมือนว่านี่คือไอดอลของเขาแล้วพอเพลงจังหวะนี้ขึ้นปุ๊บมันเหมือนไปปลุกโซบางอย่างของคนฟังเพราะคลื่นที่ไมเคิลแจ็คสันใช้อ่ะคือคลื่นเสียงที่432เฮิร์ตซ์คิดว่ามันคือความบังเอิญไหมหรือเขาตั้งใจเขาตั้งใจอยู่แล้วว่า
เขารู้อยู่แล้ว คนที่เขามีกิฟต์คนที่เขารู้เรื่องคลื่นเสียงอะเขารู้อยู่แล้วว่าคลื่นเสียงเนี้ยสามารถ connect เรากับตัวตนของเรานะกับ higher self ส่งตรงถึง Mother Gaia ได้เลย เป็นคลื่นเสียงของ Mother Gaia ของเรา การที่เขารู้เรื่องเนี้ย เราพูดได้ไหมว่าไมเคิลแจ็กสันก็คืออีกหนึ่งศิลปินที่เขาตื่นรู้ ฉันว่าเราพูดได้เลยนะโซที่มาหาเราในช่วงหนึ่งอ่ะก็คือเป็นโซของไมเคิลแจ็กสันเหมือนกัน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ขอพูดเป็นเอานี้ก่อนเป็นเรื่องของบุคคลแล้วกันเป็น personal ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมในคลิปนี้ไมเคิลแจ็กสันมาหาเราและในวันที่เราตื่นขึ้นมาหาแบบช่วงกลางคืนนึงตื่นขึ้นมาปุ๊บมาฟังเพลงเขาทุกอย่างเลย แล้วก็รู้ได้เลยว่าทุกเพลงที่เขาเขียนแล้วเขาใส่เอาไว้อะมันมีความหมายแฝงอีกแล้วคล้ายๆการ์ตูนของดิสนีย์แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่คนเข้าถึงง่ายเดี๋ยวเราจะกลับไปย้อนฟังเพลงเขากันว่าเพลงเนี้ยเกี่ยวกับอะไร Man in the Mirror อย่างยกตัวอย่างเดี๋ยวขอเปิดเลยไหมเปิดนิดนึง ใช่ เปิดนิดนึงขอเป็นแค่ช่วงท่อนกลางแล้วกันนะคะ มีเพลงอะไรบ้างของไมเคิลแจ็กสันที่เกี่ยวข้องกับ spiritual โอ้ตอนจริงๆหลายๆเพลงแต่วันเนี้ยเราจะยกมาประมาณ4เพลงเนาะ4เพลง Man in the Mirror ดังๆเด่นๆอะเนาะ เด่นๆเนาะ Black or White เรามีThey Don't Care About Us แล้วก็มี Heal the World โอเค เดี๋ยวเรามาลงทีละเพลง ได้ Man ค่ะ in the Mirror เนี่ยเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจน ใช่ เนื้อหาของเพลงเนี่ยค่อนข้างสื่อสารชัดเจนว่าให้มองเข้าไปถึงผู้ชายที่อยู่ในกระจก นั่นก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองแล้วกฎกระจกมีใน Snow White ที่เราเคยพูดไป อันเนี้ยไมเคิลแจ็กสันก็พูดเหมือนกันว่าเธอเห็นไหมว่าโลกที่มันมีความเป็นไปอยู่ในตอนเนี้ยถ้าเธออยากจะเปลี่ยนชีวิตใครก็ตามแต่เธอถามคนคนนั้นสิที่อยู่ในกระจก ก็คือตัวเราเอง นั่นก็คือการถามตัวเอง ใช่ มันคือถ้าในทาง spiritual มันก็คือกฎกระจก หรือว่า law of mirror หรืออีกอย่างหนึ่งพูดแบบนี้ได้ไหมว่า มันคือการที่เราต้องดู consciousness ของตัวเองภายใน ใช่ เพราะว่าเนื้อหาของเพลงเนี้ยก็จะพูดถึงว่าถ้าเราเดินไปที่ถนนถึงแม้จะมีคนที่ไม่มีอาหารทานอยู่ในตอนนี้มีคนลำบากอยู่ เราเป็น victim อยู่ ถ้าเรามัวแต่ไป complain เรามัวแต่บ่นแต่เราไม่ทำอะไรกับตัวเราเองเลยโลกใบเนี้ยทุกอย่างมันจะยังเหมือนเดิมอยู่ มันก็จะมีแต่คนที่บ่นเหมือนทุกคนเราจะมานั่งบ่นกันแกชีวิตคนนั้นเป็นอย่างนี้แกดูการเมืองซิเป็นอย่างนั้นดูซิบ่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันไม่มีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยคือไมเคิลแจ็คสันกำลังจะบอกว่าถ้าเธออยากให้โลกเนี้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเธอไม่ต้องไปบ่นไม่ต้องไปดูสิ่งภายนอกที่เขากำลังสร้างให้เราอยู่ถ้าเธออยากจะให้คนภายนอกมีชีวิตที่ดีขึ้นเธอเป็นคนนั้นก่อนเธอเริ่มจากที่ตัวเธอก่อน Man in the Mirror นี่คือชัดเจนมาก ชัดเจนมากการสื่อสารที่ชัดเจนมากเหมือนเขากำลัง protest นะไมเคิลแจ็คสันเพลงเนี้ยเขาเหมือนกำลังจะพูดอยู่ว่าถ้าพวกเราทุกคนเลิกสนใจระบบมายาระบบการเงินระบบคนรวยคนจนละกันแกปเนี้ยหรือมัวแต่ไปพูดถึง political การเมืองหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เลยถ้าพวกเราหันมาเป็นพลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเดี๋ยวโลกใบเนี้ยมันจะเปลี่ยนเองมันคือ collective เขาก็กำลังพูดส่งสารอันนี้อยู่พูดถึงเรื่องของระบบมายาอีกเพลงหนึ่งที่ชัดเจนเหมือนกันนะในเรื่องของระบบมายาก็คือตัวเพลงที่มีชื่อว่า Black or White ใช่ เหมือนกับ Black or White เนี่ยเขากำลังสื่อสารว่าสิ่งที่เรามองเห็นตีความเป็นสีขาวสีดำหรือสีผิวหรือการเหยียดอะไรก็แล้วแต่ล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่มนุษย์สร้างขึ้นเองทั้งนั้นเพื่อให้เราแตกแยกกันเองคือที่เขาบอกว่าเราสีผิวทำไมถึงใช้สีผิวเป็นการตัดสินเรื่องเนี้ยฉันว่าเราต้องสงสัยแล้วมันถึงแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พูดยังไงดีว่าเรามองผ่านไปได้แล้วถ้าเราอยากจะ take responsibility ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโลกนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งสงสัยว่าถ้าเราเกิดมาเชื้อชาติศาสนาไม่เหมือนกันเธอขาวเธอดำคนสูงคนเตี้ยเรื่องเนี้ยมันใช่เรื่องที่เราจะต้องมาสนใจไหมหรือมันเป็นเรื่องที่จิตconsciousness หรือเปล่าเนื้อเพลงอันเนี้ยพูดถึงแบบชัดเจนมากคือเรื่อง equality ความเท่าเทียมกันคือไมเคิลแจ็คสันจะบอกว่าไม่ได้สนใจเลยว่าเธอจะเป็นสีขาวหรือสีดำหรือบางคนบอกว่ามีกฎอย่างที่เคยบอกคือเธอทำแบบนี้เธอถูก
กับเธอผิดเธอเห็นไหมคือขาวกับดำอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของ duality ของ polarity คือมีทั้งขาวและดำและส่วนใหญ่เราจะถูก judge ว่าถ้าเธอทำถ้าเป็นสีขาวอ่ะเธอคนดีถ้าเป็นเธอทำอะไรเทาๆดำๆเธอเป็นคนไม่ดีมันเหมือนเราถูกโปรแกรมมาแบบเนี้ยว่าเราตัดสินได้เลยอะไรที่ดูขาวดูบริสุทธิ์อะไรที่ดำดูมืดมนก็เลยเอามาตัดสินกับสีผิวมนุษย์แล้วมีท่อนที่บอกว่า I ain't second to none คือกำลังจะบอกว่าเฮ้ยพวกเราก็เหมือนกันนะฉันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเธอเธอก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันแล้ว MV เพลงเนี้ยมาถ่ายที่ประเทศไทยด้วยนะเขาไปถ่ายทำในหลายประเทศมากใน MV อันเนี้ยเห็นมีแบบไปหลายประเทศอยู่ใช่เขากำลังจะบอกว่าทั้งโลกใบเนี้ยเราเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่คือสารเนี้ยถ้าเธอดูนะไมเคิลแจ็คสันจะเต้นไปเรื่อยเปลี่ยนฉากไปเลยมีเอเชียมีแบบว่าอินเดียแดงมีแบบว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะแอฟริกามีอะไรอย่างนี้นะใช่ใช่แล้วพอมันจะมีฉากหนึ่งเหมือนกันที่เป็นฉากแบบเด็กนั่งอยู่บนโลกฉากนี้แบบว่าประทับใจมากคือสื่อตรงมากเป็นเด็ก2 คนผิวคนละสีผิวคนนึงผิวขาวอีกเด็กอีกคนนึงผิวดำแล้วนั่งอยู่บนโลกเธอเหมือนนั่งอยู่บนอวกาศล้ำไหมล่ะบนยุคนั้นล้ำมากแล้วตอนที่เขาแบบเปลี่ยนตอนจะจบอะที่เขาเปลี่ยนหน้าคนไปเรื่อยๆอะที่ตอนนี้ยังมาดีเบตกันอยู่เลยว่าฉันจะบอกลูกฉันยังไงว่าอันเนี้ยเป็นยุคไมเคิลแจ็คสันที่ไม่ได้ใช้ AI นั่นน่ะสิเก่งมากนะเก่งมากล้ำมากแล้วเราพูดภาษาเดียวกันหมดคือถ้าพูดตรงๆกันเขากำลังจะบอกว่า we are oneness เห็นไหมมันก็ค่อนข้างลึกนิดนึงว่าพวกเราอะเท่าเทียมกันนะแล้วถ้าฉันมีลูกอ่ะลูกของฉันอ่ะก็จะไม่ถูก color เหมือนกันคือไมเคิลแจ็คสันเธอจะลองดูแล้วกันว่าเขาจะสื่อถึงเด็กเป็นซะส่วนใหญ่ทุกอันอ่ะอย่าง Man in the Mirror คือเขาพูดเหมือนประมาณว่าถ้าเราอยากจะทำให้ next generation ต่อไปเกิดการเปลี่ยนแปลงเริ่มที่ generation เราเลยส่วน Black or White เฮ้ยพวกเราเท่ากันนะแล้วถ้าฉันมีลูกออกมาลูกฉันน่ะก็จะไม่ถูกตราหน้าด้วยว่าเป็นสีผิวแบบไหนพวกเราเท่าเทียมกันเจ๋งไหมเธอแบบเจ๋งมากเลยอ่ะใช่เพลง Black or White นี่ต้องไปหาฟังแล้วก็เนื้อหาถ้าเป็นหลังๆเนี่ยไมเคิลก็จะมีการบ่นเหมือนกันนะเนื้อหาเพลงนี้เหมือนว่าก็จะมีการบ่นเหมือนกันว่าเขาเหนื่อยกับเรื่องที่พูดถึงแบบเนี่ยเดวิลพูดถึง business พูดถึงธุรกิจพูดถึงอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ humanity คือไม่ได้เกี่ยวกับมนุษยชนเลยคือบ่นคือทุกเพลงของเขาอะอย่างที่บอกอะเขาจะมีความเฮี้ยวอยู่ข้างในถ้าเป็นเด็กสมัยนี้เน็บมีการเน็บคือหมายบอกว่าฉันก็พูดถึงเรื่องดีๆนะแต่ขอสักท่อนแล้วกันสักท่อนแล้วกันในท่อนนั้นอ่ะขอเพลงนี้มีสักท่อนแล้วกันที่เน็บไว้หน่อยใช่ไปหาดูได้ค่ะ Black เอาไว้แล้วเป็น MV ที่หวานชอบมากเลยอ่ะ MV ยาวมากจริงอย่างกันหนังสั้นแต่ละ MV นะแทบทุกเพลงนะอย่างกันหนังสั้นแต่เปิด MV มาก็สนุกแล้วนะใช่แล้วมันดูได้ยังไม่เบื่อนะอย่างที่บอกอ่ะฉันจะทำยังไงดีฉันจะบอกว่าเรื่องเนี้ยไมเคิลแจ็คสันน่ะเธอยุคนั้นน่ะเขาสร้างเองเขาเต้นเองเขาบินไปทุกประเทศและเขาไม่ได้ใช้ AI สุดยอดคิดได้ไงก่อนคิดได้ไงก่อนมีดาวน์โหลดเธอเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงอันนี้ขอเมาส์ไมเคิลแจ็คสันนิดนึงแล้วกันว่าคือเพลงทุกเพลงของเขาอะถ้าคนไปถามเขาว่าเขาคิดได้ยังไงอะมันจะมีคนไปสัมภาษณ์เขาเพลงดังๆอะเธอแต่งเพลงนี้ยังไงอะไมเคิลแจ็คสันจะบอกว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นกำลังนั่งรถไปที่นึงอยู่หรือไม่ก็ตื่นมาตี 3ตื่นมาปุ๊บเฮ้ยเหมือนมีอะไรไม่รู้ดาวน์โหลดมาแล้วก็เขียนเลยแล้วเธอลองไปเสิร์ชดูนะไม่ว่าจะเป็นบีโธเฟนหรือว่าอย่างนักร้องโกลเด้นเพลงโกลเด้นใครคะรูมี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรกันตอนนี้กำลังดังการ์ตูนกำลังโกลเด้นกำลังดังอยู่เขาก็บอกเหมือนกันเขากำลังนั่งรถไปหาหมอฟันแล้วเพลงนี้มันก็ฮัมขึ้นมาคืออย่างที่บอกอะที่เราเคยคุยเอาไปว่าจริงๆแล้วอะเราอะติดต่อกับจักรวาลและ higher self ตลอดเวลาจริงๆเราเกิดมาเป็นคลื่นความรักในวันที่เราอะสบายๆที่เราไม่มีแรงต้านในวันที่เราไปทำอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวสารสิ่งนั้นน่ะจะถูกส่งมาให้เธอเองแล้วถ้าเขารู้ว่าเพลงเนี้ยมันเป็น impact นะรู้ว่าเพลงเนี้ยถ้ามันออกมาสู่โลกใบนี้ให้มนุษย์และทุกโซได้ฟังอะจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะเดี๋ยวเขาจะส่งสารมาให้เธอเองนี่คือสาเหตุที่ว่าถ้าใครก็ตามแต่ที่อยากจะทำเรื่องเขาเรียกว่าอะไรดีสร้างเรื่องใหม่เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้จริงๆอะเธ
เธอไม่ต้องห่วงเธอจะได้รับสารและการช่วยเหลือจากจักรวาลทั้งหมดเลยแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาแต่งมาได้ยังไงในเพลงนี้ทำไมมันดูไหลลื่นมัน ease and flow เห็นไหม ใช่ มันแบบอยู่ๆไม่รู้อะไรดาวน์โหลดมาไม่รู้ฉันเขียนได้เลย อันนี้ขอเมาส์มาเลยไมเคิลแจ็คสันคือดาวน์โหลดเก่งมากเหมือนกัน เจ้าพ่อดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่บอกว่าจริงๆไมเคิลแจ็คสันเป็นอินดิโก อืม คือเป็นเด็กที่เป็นวอลเนเทียลงมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นนะการเต้นของเขาอะจะเรียกว่า cosmic dance เออ เออ พูดถึงการเต้น การเต้น ท่าเต้นของเขาไม่ใช่การเต้นธรรมดา เหมือนเขากำลังสื่อสารอะไรบางอย่าง ใช่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วว่าไมเคิลแจ็คสันเวลาปรากฏตัว เราก็ไม่ทันเนาะเพราะเราไม่เคยไปดู เขาบอกว่าเวลาปรากฏตัวปุ๊บอะเหมือนว่าจะถูกมีคลื่นบางอย่างอะสั่นสะเทือนออกมา ทุก movement ของเขาไม่พอแค่ยืนนิ่งๆแค่เนี้ยปุ๊บคนกรี๊ดหรือการเต้นปุ๊บ จริง เหมือนพอเต้นปุ๊บอะเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนไมเคิลแจ็คสันเป็นซิมโฟนีอะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนวงดนตรีอะคนเดียวเอาอยู่หมด คนเดียวเอาอยู่ เหมือนเขาเป็นเครื่องดนตรีหนึ่ง ใช่ คือแค่ move ปุ๊บ แล้วเธอเห็นเปล่าว่าตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือการเทรนนิ่งอะส่งเด็กไปเทรนการเต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะยังไม่มีใครโหเต้นได้เท่าไมเคิลแจ็คสัน ถูกต้อง เขาถึงเป็น King of Pop ไง แล้วมันไม่ใช่ที่แบบว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญไม่ใช่ว่าเธอโซนนี้เกิดมาแล้วเธอต้องมาซ้อมหนักๆไม่ใช่นะ คือเขาเกิดมาปุ๊บเขามี สิ่งนี้ เขามี talent อันนี้เลยอ่ะแล้วก็มี moonwalk ที่ Moonwalk โด่งดังมากๆ ที่ดังๆของเราใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวใครแบบว่าสนใจก็ไปดูเพิ่มเติมแต่อันนี้ขอแว็บมาเมาส์ไมเคิลแจ็คสันเรื่องการดาวน์โหลด โอเคได้ทีนี้ ต่อ เรา ไป ไปกันต่อที่เพลงต่อไป เพลงนี้ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่ฮาร์ดนิดนึง โอ้ยอยากจะ รุนแรงนิดนึง อยากจะหยิบแว่นกลับมาใส่เลยค่ะตอนพูดถึงเรื่องนี้ นั่นก็คือเพลง They Don't Care About Us อืม เพลงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับทาง spiritual ยังไง แปลเป็นไทยสิคะแปลเป็นไทยนะ อ่ะ They don't care about us กำลังพูดว่าอะไรอยู่ เขาไม่ได้สนใจเราเลย ถูกต้อง they คือพวกเขาไงพวกเขาอะไม่ได้แคร์เราหรอกอารมณ์เหมือนแบบพวกเขาไม่ได้แคร์เรา They นี่คือหมายถึงใคร They แล้วไม่แคร์นี่คือไม่แคร์อะไร โอ้เหมือน เอามาตีแผ่ออกมาค่ะ มาค่ะ ให้พูดตรงๆไหมคะ ตรงเลยขอแบบตรงๆ เราเป็นช่องที่จะมาคุยกันถึงเรื่องทางจิตวิญญาณพลังงานอะไรอยู่แล้ว แล้วเราพูดได้เพราะว่าเราถือว่าเราเป็น freedom speech เนาะแล้วก็เป็นความคิดส่วนบุคคล ดังนั้นนะ ใช่ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคอมเมนต์คุยกันได้ ไปคุย นะ แล้วคุยกันได้ แต่อย่าลืม อ่ะ กดติดตามกันก่อนนะ โอเค โอเค มายังไงต่อเลย Day อะเพลงเนี้ยที่เกิดสร้างแต่ตอนนั้นนะกำลังจะพูดว่ากลุ่มที่เป็น elite อืม กลุ่ม government หรือเปล่า ก พ ลุ่ ว ม กคนข้างบน ข้างบน ชชั้นบน กลุ่มข้างบน อืม แต่ถ้าถามว่า specific เลย อืม ในคำว่า day ในอันเนี้ยมีการเปลี่ยนเนื้อหาด้วย คือเนื้อหาเพลงเนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนั้นที่มีสงครามระหว่างประเทศกันอยู่ ประเทศอะไรคะ ประเทศที่ขึ้นต้นด้วย is ลงท้ายด้วย L ใช่ค่ะ โอเคค่ะ กับอีก กับ อันหนึงคือปา ลงท้ายด้วย Stein อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับยุคนี้นิดนึงโอเค ก็อัน แต่ นี้ อันนี้เราพูดถึงยุคนู้น ยุคนู้น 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 โอเคยังไงเขา ยุคนู้น สื่อสาร เขากำลังจะ ยังไงค สื่อสารว่าการเข็นฆ่าคนเนี่ย ค่ะ การเกิดสงครามอ่ะ ค่ะ มันไม่ได้ทำเพื่อพวกเราหรอก อืม ส่วนใหญ่อะเวลาสงครามเป็นข้ออ้างแล้วกัน อืม เป็น excuse อันหนึ่งเพื่อจะใช้ในการฆ่าล้างมนุษย์กันเอง กำจัด พวกเราแล้วเอาสารอันนั้นนะว่าที่ฉันออกไปต่อสู้แล้วฆ่าคนเนี่ย ฉันทำเพื่อพวกเธออยู่นะเหมือนมีบุญคุณ อืม เหมือนมีบุญคุณด้วยนะไมเคิลแจ็คสันบอกว่าไม่ใช่เลย แกไม่ได้แคร์ฉันเลย จริง ๆ แล้วแกแคร์ตัวเองมากกว่า แกแคร์ power อืม แกแคร์อำนาจ แล้ววิดีโอเพลงเนี่ยเธอแบ่งเป็น2เวอร์ชัน อืม เวอร์ชันแรกเป็นเวอร์ชันที่ไปถ่ายทำที่บราซิล ประเทศ ใช่ บราซิล เห็น แล้วเป็นประเทศที่ค่อนข้างตอนนั้นน่ะควบคุมไปด้วยมาเฟีย อันเนี้ยเป็นที่ถกเถียงและเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะว่าตอนนั้นน่ะทางรัฐบาลน่ะไม่ให้ไมเคิลแจ็คสันเข้าไปถ่ายทำเรื่องอันนี้อยู่เพราะว่าน่ากลัวเป็นประเทศที่น่ากลัวอยู่ใช่ไหมแต่ไมเคิลแจ็คสันบอกว่าไม่เป็นไรได้รับการคุ้มครองจากมาเฟีย เธอดูแล้วกันว่าที่ถ่ายทำวันนั้นน่ะฉากเซตอันนั้นน่ะทุกอย่างถูกปิดหมดนะ อืม ปิดล้อมด้วยกลุ่มมาเฟียคนที่รักไมเคิลแจ็คสัน อืม เฮ้ยเขากำลังจะบอกว่าถ้าเธอทำอะไรแล้วเป็นที่รักของคนน่ะ เธอจะถูกปกป้องด้วยชีวิตและด้วยคนกันเองนี่แหละที่จะช่วยเหลือเธอเอง อืม ต่อให้คนเบื้องบนมีอำนาจอ่ะ มันก็ไม่สู้พลัง
ของพวกเราเอง เออ ไมเคิลแจ็คสันไปถ่ายทำอันนั้นนะเธอ ไม่รับการอนุญาตแล้วก็ถูกขู่ด้วย แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ปลอดภัย แต่ไมเคิลแจ็คสันบอกว่าฉันจะไป เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะมันสามารถ make impact แล้วมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง อืม ๆ พอไปปุ๊บเจ๋งมากจ้ะถูกครูแบบถูกแบบปกป้องด้วยกลุ่มมาเฟียรักเขาเฉยเลยอะ แล้วเพลงเนี้ยกำลังจะพูดว่า เธอไปกล่าวหาแก๊งสเตอร์ เธอไปกล่าวหาคนที่ทำโน่นทำนี่ผิดอะแต่เธอไม่เคยโทษตัวเองเลย อืม อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่ไมเคิลแจ็คสันไปถ่ายทำในคุก เหมือน ประหนึ่งว่า ตัวเองเป็นนักโทษ ตัวเองเป็นนักโทษอยู่ เพลงเนี้ยมันโอ้โฮไมเคิลแจ็คสันน่ะเหมือนพยายามบอกอะไรเราสุดๆอะในตอนนั้นที่เขาทำได้เลยอะแล้วก็เข้าไปแล้วไปอยู่ในคุก แล้วก็คนคุกเต้นด้วยกำลังกิน อืม ข้าวอยู่แล้วก็บอกว่า เนี่ยเขากล่าวหาพวกเรา เขาบอกว่าเขารักเรา แต่เขาทำร้ายเรา เขาจับเราอะมาเข้าคุก นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาแคร์เราอยู่เหรอ แล้วMV เนี้ยมีตัดไปด้วยนะ ต่อให้ไมเคิลแจ็คสันเข้าไปในคุกแต่ MV เนี้ยมีตัดไปด้วยว่าเด็กกำลังร้องไห้ มีผลกระทบกับ อืม สงครามอยู่ อืม บางคนถูกลากไปบนถนนถูกตี บางคนกำลังพิการอยู่กำลังแบบหลบหลีกกระสุนอยู่ แล้วก็ระหว่างที่เรากำลังอยู่ในตึกอะมีเครื่องบินมาลงหย่อนขีปนาวุธหรือระเบิดด้วยใน MV นั้นน่ะก็กำลังจะสื่อเลยว่า เธอพวกเราทุกคนเวลาทุกครั้งที่มีสงครามอะเราลำบากนะ ใช่ เธอเข็นฆ่าเด็กอะที่เขา innocent ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ ถูกต้อง แล้วเธอบอกว่านี่คือเป็นยุคล่าอาณานิคมของเธอ เธอทำเพื่อปกป้องประเทศเราอะแต่จริงๆเธอกำลังทำลายพวกเราอยู่ อย่ามาอ้างเลยดีกว่า ว่าเธอแคร์ฉันน่ะ อืม เธอไม่ได้แคร์เราเลย They don't care about us us คือพวกเราด้วยนะไม่ใช่me ไม่ใช่ฉัน They ก็คือพวกเขากลุ่มคนพวกเนี้ย ไม่ใช่คนคนเดียวนะ เห็นแบบเพลงนี้ค่อนข้างจะ สุดยอด สุดยอด เนื้อหาแบบว่า แล้วมันทำไม ลึกนะ แล้วมันยังตรงกับสถานการณ์ตอนนี้ เธอเห็นไหมว่าสงครามไม่เคยหมดไป มันวนกลับมาได้ มั ยังไง วนกลับมาแล้วฉันจะบอกว่า God ที่เรารู้จักกันน่ะ God don't hold weapon ฉันจะพูดตลอดว่า พระเจ้าไม่รู้อะพระเจ้าของคุณเป็นยังไงอะแต่สำหรับเราพระเจ้าและจักรวาลน่ะรักพวกเรา แล้วโซที่ลงมาเกิดทุกคนตรงเนี้ยเป็น volunteer ทุกคน อืม เราเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ God ของฉันน่ะไม่ถืออาวุธ God ของฉันจะไม่มาเข็นฆ่าคนเด็ดขาด ทุกคนอาจจะมี God ที่ต่างกันไปอะแต่สำหรับฉันน่ะ God จะไม่ถืออาวุธ แต่ในเมื่อณตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ยสงครามเป็นแบบเนี้ยเราจะทำยังไงในเมื่อเราเห็นใช่ไหมว่าถ้าพูดในเรื่อง spiritual อะคนที่เขาเกิดมาแล้วอยู่ในประเทศที่เป็นสงครามอยู่อะเธอ เขารู้นะว่าเขาจะต้องเกิดมาแล้วเขาจะตุยจากไป อืม คือเขาเป็น volunteer เพื่อมาสร้างความบาลานซ์เพื่อมาเป็นตัวอย่างให้รุ่นพวกเราอะเจเนอเรชันพวกเราอะให้เห็นแล้วตระหนักรู้สักทีหนึ่งว่า ยังมีการเข็นฆ่าและยังมีการเสียชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยเธอเด็กเสียชีวิตทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นจากการขาดสารอาหารจากสงครามจากการเข้าไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภค หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรการดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาหรือเรื่องอาหารอยู่ อืม ฉันจะบอกว่าอันเนี้ยยังทันสมัยอยู่ ณตอนนี้อยู่ อืม ต่อสู้กันแย่งทรัพยากรกันอยู่อะเธอแย่งทรัพยากรที่เธอพูดตรงรักกูเหรอ ใช่ไหม ใช่ เธอทำให้ฉันลำบากเด็กเสียชีวิตดูข่าวไม่ได้นะ ทุกวันนี้บางทีฉันดูข่าวแล้วต้องเปลี่ยนไปมันสะเทือน เออ ข้างในอยู่ ถูก แต่อย่างที่บอกในเมื่อเราโชคดีคือเราเกิดในประเทศในตอนเนี้ยเรามีทางเลือก ว่าเราจะเขียนประวัติศาสตร์แบบเดิมไหม หรือเราจะเป็นคนที่ออกมาแล้วบอกว่าเราจะอยู่กันแบบสันติ อืม แล้วเราจะไม่มี color เราจะไม่เป็นสีขาวและสีดำ อืม แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงด้วยจากตัวเองก่อนเหมือน man in the mirror พวกเขาไม่แคร์เราอะไม่เป็นไร แต่ถ้าเรารักกันแล้วเราแคร์กัน พลังเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงโลกได้เอง แล้ววันหนึ่งเราจะชนะ ฉันบอกเลยนะว่า eventually อะ love will win light is going to win อื้อหือสุดยอด อีกเพลงหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เป็นเพลงที่โด่งดังสุดๆเหมือนกันของ Michael Jackson ในทุกเพลงที่เราพูดถึงมาก่อนหน้าเนี้ยค่อนข้างจะเป็นเพลงที่โอเคแหละ อยากจะเปลี่ยนโลกให้เปลี่ยนเรา พูดถึงเรื่องของความเท่าเทียม พูดถึงเรื่องของโอเคกันเข็นฆ่ากัน ค่ะ แต่ว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ Michael อยากจะมาบอกว่าให้เราช่วยกัน heal the world ใช่ เธอรู้ใช่เปล่าว่าเด็กอะเป็น innocent เธอรู้ใช่ไหมว่าคุณวอลต์ซิดนีย์อะ
ใครเขารู้ไงอย่างที่บอกคือคนที่มี inner child ที่ไม่ได้สวยงาม Michael Jackson จะพูดตลอดเขาไม่ได้มี inner child ที่สวยงาม เขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้เนี่ยที่ฉันกำลังจะพูดคือพวกเราทุกคนน่ะมี wounded มี inner child ที่ไม่ได้สวยงาม แต่เราสามารถสร้างอะไรบางอย่างเพื่อ generation ต่อไปได้ เราไม่ได้ต้องทำเพื่อตัวเองนะ คือไม่ใช่บอกว่าฉันกำลังทำเพื่อตัวฉันเองอะ heal the world อะ Michael Jackson กำลังจะบอกว่าถ้าเราอยากจะ heal the world จริงๆอะเราเริ่มจากที่ตัวเองก่อน อืม แล้วน้ำตาที่เราร้องไห้กันอยู่ทุกวันเนี้ยมันควรจะเป็น joyful tears เราควรจะร้องไห้เพราะเรารักกัน เราซาบซึ้งใจกัน ไม่ใช่เราร้องไห้เพราะความกลัว เพราะว่ากดขี่ข่มเหงกันอยู่อะเธอ ในเนื้อเพลงนี้ แล้วเธอไปดูในซุปเปอร์โบว์อันเนี้ยก็เป็นอันที่ทุกคนพูดถึงมากในช่วงนั้นซุปเปอร์โบว์ half time play ใช่ half time ใช่ play ตอนนั้นไม่ฮิตเลย ตอนนั้นไม่ได้มีช่วงซุปเปอร์โบว์ไม่ได้ฮิต Michael Jackson เนี่ยเป็นนักร้องคนแรกเลยนะที่สร้างเทรนด์ให้ซุปเปอร์โบว์ half time อะกลับมาแบบฮิต แล้ว Michael Jackson รู้ว่าตอนนั้นน่ะถ้าเขาทำอะไรอะคนทั้งโลกจะดู เขาใช้ power ในทางที่ถูกต้อง เขารู้ ใช่ ว่าคนจะดูเขา คนจะรับฟังเขา เขาเลยจัดเลยจ้ะ Heal the World แบบเวอร์ชันยิ่งใหญ่มาก คือทั้ง standing นี่คือเป็นรูปแบบเด็กจับมือกันอยู่ ใช่ ได้ข่าวว่าก่อนที่จะขึ้นเพลง Heal the World เขามีเอาเพลงอื่นอะเข้ามาก่อนด้วย ใช่ คือเพลง We Are the World ค่ะ คือเราคือโลกใบนี้ แล้วเราเกิดมาความรักเท่านั้นที่ต้องการ Love is all we need เขาจะพูดเลยว่าสิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่สกิล มันไม่ใช่เงินทอง มันคือความรักที่เราต้องการ แล้วการที่เราจะ heal the world อะเรา make it the better place อะ better place สำหรับใคร แล้วเพลงเนี้ยเก๋มากเอาเสียงเด็กอะขึ้นมาไว้ตรงข้างหน้า Heal the World ก่อนที่จะเริ่มเพลงจะเป็นเสียงเด็กที่เอามาพูดว่าเด็กคนเนี้ยฝันว่าใน next generation หรือใน generation ต่อไปอะเขาอะจะมี better place คือจะมีที่ที่สวยงามกว่าเนี้ยให้เขาอยู่ แล้วอันเนี้ยพอมันฟังอะพอฉันฟังเพลงนี้ทีไรมันจะต้องรู้สึกน้ำตาจะไหล เพราะไม่ว่าจะเป็น MV อีกแล้วสงครามอีกแล้วนะ MV เกี่ยวกับสงครามอีกแล้วนะเกี่ยวกับเด็กอีกแล้วที่ร้องไห้อยู่ในสงคราม คือ Michael Jackson สื่อสารเยอะมากๆ ในเรื่อง Heal the World เพราะว่าโลกของเราอะมันจะเป็นที่ที่ดีกว่าเนี้ยไม่ได้ ถ้าเราไม่ช่วยกัน healed it เคยได้ยินประโยคนี้ไหมที่เขาพูดว่า healed people heal people hurt people hurt people คนที่ได้รับการ healing แล้วอะคนที่รู้ว่าฉันจะ turn pain ฉันจะเปลี่ยนความเจ็บปวดอะเป็นความสงบสุข เป็นความรักได้ยังไง โดยที่ไม่เอาความเจ็บปวดอันนั้นนะมาทำร้ายโลกซ้ำมาใช้สิทธิ์ว่าฉันเคยถูกทำร้ายมาก่อนดังนั้นนะฉันมีสิทธิ์ที่ฉันจะไปทำร้ายและทำลายคนอื่นต่อ แต่ถ้าเธอ heal wound ของเธอแล้วอะเธอจะสามารถส่งต่อความรักอันนั้นได้ แต่คนที่ hurt people หมายถึงว่าถ้าเธอยังเจ็บปวดอยู่อะเธอ คนเราจะไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราอะไม่ได้ ถ้าเขาเจ็บปวดอยู่ เขาก็จะไปทำร้ายคนอื่นต่อ เขาก็จะส่งต่อความเจ็บปวดอันนี้แหละ ไปให้คนอื่นอยู่ ใช่ค่ะ แล้วสมัยนั้นเธอเห็นไหม Michael Jackson สร้างที่หนึ่ง Neverland ใช่กำลังจะพูดถึงที่นี้เหมือนกันว่า แล้วสถานที่ที่ Michael Jackson สร้างก็คือ Neverland เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องจิตวิญญาณ เหมือนคล้ายๆดิสนีย์แลนด์ คือเขาพยายามเซฟเด็กอยู่ เหมือน Michael อะช่วงในวัยเด็กอะเขามี trauma ถูกไหม เขาอะประสบความสำเร็จตั้งแต่10 ขวบ นั่นหมายความว่าวัยเด็กของเขาน่าจะไม่เคยได้เป็นเด็กที่เป็นเด็กอย่างแท้จริง ใช่ แล้วเธอพอเขาอยู่ในจุดนั้นนะจุดที่สูงมาก เขามีคอนเนคชันแน่นอน เขารู้ว่าตอนนั้นอาจจะมีการเกิดการอย่างที่บอกอะว่า มีการค้าประเวณีเด็กอยู่ ในเบื้องหลังของ Epstein's File ตอนนี้ ใช่เหมือนตอนนี้ ที่ออกมา บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วสงครามที่เกิดตอนเนี้ยอาจจะเป็น diss track ก็ได้ของ Epstein's File อย่างที่บอกโลกมายาไม่มีอะไรจริงเลย ถูกต้อง แล้วก่อนหน้าเนี้ย Michael Jackson นะเธอโดนข้อหาว่าจริงๆแล้ว Neverland อะเป็นที่ซ่องสุม ใช่ เป็นที่ที่ Michael Jackson เอาไว้ล่วงละเมิดทางเพศเด็ก ใช่ คือ Michael Jackson เองอะเวลาที่เขาอยู่ในที่ที่มันสว่างมากๆ เวลาที่เขาโดนดึงลง ก็ดึงลงจนตกต่ำมากๆเหมือนกัน ใช่ แล้วเขาเคยเกิดอุบัติเหตุนะ เหมือนเกิดไฟไหม้ที่หน้ามาก่อนอะแต่เขาต้อง take painkiller คือเขาต้องกินยาลดการแก้ปวดตลอด แล้ว Michael Jackson เกิดมาเขามีโรคชนิดหนึ่งที่เป็นโรคที่แบบเป็นสีผิวที่ไม่เท่ากันน่ะ
คือเขาอะโดนใส่ร้ายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการฟอกสีผิวจริงๆถ้าเขาเกิดมาแล้วเขาเป็นคนที่สีผิวแบบเนียนอะเข้าใจป่ะถ้าเธอเป็นสีผิว สม่ำเสมอ ก็ไปเลยเขาก็อาจจะไม่ได้ไปทำศัลยกรรมหรือไปทำอะไรเพื่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เขามีการแบบต้องกินแบบยาแก้ปวดด้วยอะไรเงี้ยแล้วฉันน่ะรู้สึกได้เลยว่าตอนนั้นน่ะเขากำลังจะออกมาทำอะไรเพื่อเด็กจริงๆอะแล้วไมเคิลแจ็คสันน่ะอันนี้นะวงในบอกมาว งใน มันมีข่าววงใน Secret ว่าไมเคิลแจ็คสันกำลังจะออกมา expose คนบางคนอยู่ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างแบบออกมาชักใยอะที่ทำให้โลกใบเนี้ยพังทลายหรือว่ามีการเล่นแร่แปรธาตุหรือมีการแบบรังแกเด็กอยู่เขาบอกว่าไมเคิลสันแพลนที่จะออกมาพูดเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยนะแล้วไมเคิลแจ็คสันเสียชีวิตซะก่อน อืม อ่ะแล้วการเสียชีวิตของเขาอะลองสังเกตดูแล้วกันว่าเขาอะตั้งใจจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกอาทิตย์หนึ่ง อืม มันจะมีใครไหมที่จะคอต่อตัวเอง อืม ในขณะที่ฉันกำลังจะออกมาพูดในเรื่อง อืม ที่มันอาจจะสร้างความสั่นสะเทือนในวงการของอเมริกา แล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ แล้วเขาว่าพูดตลอดเขามีสารบอกตลอดเลยวันหนึ่งอะฉันอาจจะโดนลอบ ทำร้าย ทำร้า สั ย งหาร เขาพูดด้วยมีคลิปอยู่ในเทเลโฟน recording เพราะว่าเขารู้เยอะ เขารู้เยอะคนที่รู้เยอะเกินไปอะก็อย่างที่บอกสมัยก่อนมันเราดูสื่อด้านเดียวอะเกิดอะไรขึ้นเราเห็นแค่นั้นเลยสื่อด้านเดียวที่เราเห็นเลยอะ ถูกต้องเรายิ่งในยุคนั้นน่ะ ที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ก็มีแต่การทำข่าวออกมาให้คนน่ะ ทั้งโลกอะรับรู้ในแบบเดียวเท่านั้น ซึ่งมันไม่เหมือนยุคนี้ที่เราสามารถหาความจริงได้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเหมือนเราอะได้รับสื่ออะเหมือนสื่อเขาบอกว่ายังไงอะเราก็ต้องฟังแล้วคนก็เชื่อไป แล้วคนที่ แบบ เป็นเหยื่อคือเรานี่แหละพวกเราทุกคนเลยนะที่เป็นเหยื่อของสื่อมีเดียเนี่ยมีผลมากในการครอบงำสะกดจิต brainwash พวกเราอยู่ แล้วทำไมเราต้องรอให้เขาเสียชีวิตไป แล้วเรื่องเนี้ยเปิดเผยมา เราถึงจะต้องออกมาขอโทษ มีกลุ่มหลายคนนะ มีคนหลายคนที่ออกมาแบบขอโทษด้วยไมเคิลแจ็คสันที่ตอนนั้นนะฉันมองเธอไม่ดี ฉันคิดว่าเธอสร้างเนเวอร์แลนด์เพื่อตัวเองหรือจับเด็กไปอยู่ตรงนั้น เพื่อทำร้าย แต่จ เด็ก ริงๆอะเธอกำลังช่วยเด็กออกจาก Epstein file ต่างหากเด็กที่ออกมาพูดว่าไมเคิลแจ็คสันน่ะ save their life อย่างเงี้ยของเขาอะทำไมเราต้องรอให้มันสายขนาดนั้นนะทำไมเราถึงไม่มารักกันวะแล้วฉันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นบทเรียนอันหนึ่งได้เลยอะว่า เธอคนที่มาเป็น Pure Soul อะพวกเราอาจจะถูกอย่างที่บอกหล่อหลอมความเชื่อมา ถูกมีเดียครอบงำเราอะ แต่ตอนเนี้ยมันเป็นปีของ consciousness แล้วอะใช้สติในการดูข่าวดูสื่อ แล้วก็พิจารณาว่าอะไรอะคือเรื่องจริงไม่จริงด้วย แล้ว the world เนี่ยโลกใบเนี้ยจักรวาลใบเนี้ยเราจะ heal ได้อะมันก็ต้องเริ่มจากเราก่อนนี่แหละ ถูกต้อง อืม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะรู้เรื่องราวของ Michael Jackson เพิ่มนะคะ ตอนนี้ทุกคนสามารถ เหมือนเราได้ค่าโปรโมตเปล่านะ ก็อยากจะแนะนำว่าอยากจะชวนดีกว่าไม่ใช่แนะนำอยากจะชวนทุกคนนะคะ ไปลองดูลองไปหาดูนะคะ ถ้าไปดูในโรงเนี่ยเราก็จะได้รู้เรื่องราวประวัติชีวิตของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มาฟังการพูดคุยของพวกเรานะคะ เราก็จะได้เข้าใจ Michael Jackson ในอีกมุมหนึ่ง ใช่ แล้วถ้าเรารักไมเคิลแจ็คสันจริงๆที่บอกเราเป็นโซลเดียวกัน สิ่งที่เขาสร้างเอาไว้อะทุกวันเนี้ยอยากจะบอกโซลของไมเคิลแจ็คสันเลยว่าขอบคุณมากๆ ที่คุณออกมาสร้างศิลปะ อันนี้เอาไว้อะจนถึงรุ่นลูกรุ่นเราแล้วไม่ต้องห่วงว่าสิ่งที่คุณทำอะมันสูญเปล่าหรือเปล่าคุณเคยถูกใส่ร้ายอะวันนี้คุณกลับขึ้นไปข้างบนอะคุณก็รู้แล้วว่ามีคนรักคุณมากแค่ไหน แล้วถ้าเราอยากจะร่วมช่วยไมเคิลแจ็คสันนะ เราก็สตาร์ทเลยค่ะ In the Mirror Man in the Mirror ที่พวกเราก่อนเลย เริ่มเลยเดี๋ยววันนี้ฉันอัดเสร็จฉันเลย ฉันไปส่องกระจกเลย โอเค โอเค และการฟังเพลงของ Michael Jackson ของคุณหลังจากนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าชอบการพูดคุยกันแบบนี้นะคะ แนะนำว่ากด subscribe ไปได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้เรามาคุยกันถึงเรื่องอะไรนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา2คนอาจจะต้องไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ